วัสดีค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อจ้อยค่ะเป็นคนใต้นะคะเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสเปนนะคะแล้วก็ได้อยู่มา5 ปีแล้วค่ะจากประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่นะคะก็ได้ออกไปดูออกไปเที่ยวออกไปเรียนออกไปรู้สิ่งต่างๆมากมายนะคะก็ได้เห็นว่าประเทศสเปนนะคะมีอะไรที่น่าสนใจมากมายทีเดียวเลยค่ะจึงได้เป็นไอเดียนะคะมาทำช่อง YouTube ค่ะซึ่งจะได้แชร์สิ่งดีๆกับเพื่อนๆนะคะคอนเทนต์ของช่องนะคะก็จะเป็นการพาเพื่อนๆไปชมสถานที่สวยงามของที่นี่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมหรือว่าการกินการอยู่ของคนที่นี่ด้วยค่ะและบางอย่างบางที่นะคะอาจจะเป็นอันซีนนะคะไม่ได้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าสวยแล้วก็น่าสนใจก็จะนำมาเสนอกันค่ะแล้วก็ช่องนะคะมีชื่อว่า Come with me ตามมาดูตามมาเที่ยวนะคะยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะคือ Plaza Església ซึ่งคำว่า Església เป็นภาษาคาตาลันแปลว่าโบสถ์ค่ะซึ่งเห็นได้อยู่ทางด้านหลังนะคะมีโบสถ์อยู่หลังหนึ่งซึ่งโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ประจำเมืองค่ะ Plaza Església แห่งนี้ก็จะเป็นเสมือน Plaza อเนกประสงค์นะคะที่เขาใช้สำหรับจัดงานจัดกิจกรรมที่คนในเมืองนี้ทำกันนะคะและนอกจากว่าเป็นที่จัดงานจัดกิจกรรมพลาซ่าแห่งนี้ก็ยังเป็นที่ตั้งของตลาดนัดวันเสาร์ของเมืองนี้ด้วยนะคะและในวันที่อากาศดีๆนะคะจะมีเหล่าผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่นะคะพาลูกพาหลานตัวเล็กๆมาวิ่งเล่นหรือว่ามาเล่นสเก็ตหรือว่ามาเล่นสกูตเตอร์ในลานกว้างๆนี้ด้วยค่ะที่ประเทศสเปนนะคะเขาจะแบ่งการปกครองออกเป็นแคว้นๆนะคะซึ่งแต่ละแคว้นนะคะก็จะมีภาษาเป็นของตัวเองค่ะแต่ว่าภาษากลางนี่ก็จะเป็นภาษาสเปนนะคะแคว้นที่อยู่ตรงแคว้นที่อาศัยอยู่นะคะชื่อว่าแคว้นคาตาลุญญานะคะที่คาตาลุญญาก็มีภาษาเป็นของตัวเองเช่นกันค่ะซึ่งชื่อว่าภาษาคาตาลันนะคะแคว้นคาตาลุญญาจะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสเปนนะคะแล้วก็เมืองที่อยู่นี่นะคะชื่อว่าเมืองลาการิกาค่ะเมืองลาการิกานี่เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ห่างจากตัวเมืองบาร์เซโลนาประมาณ35 กิโลเมตรนะคะซึ่งขับรถมาก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆค่ะถ้ารถไม่ติดก็น่าจะเร็วกว่านั้นนะคะแล้วก็ในเมืองลาการิกามีประชากรอาศัยอยู่ทั้งหมดประมาณ16,000 คนต้นๆประมาณนั้นนะคะซึ่งถึงแม้ว่าลาการิกาจะเป็นเมืองเล็กๆนะคะแต่ว่าเป็นเมืองที่สวยร่มรื่นน่าอยู่ค่ะแล้วก็ตลอดทั้งปีนะคะก็จะมีกิจกรรมมีงานประจำปีแล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะในอนาคตอันใกล้ถ้าสมมติว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะนำมาเสนอกันนะคะและอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของที่นี่นะคะนั่นก็คือก๊อกน้ำค่ะซึ่งทางการของที่นี่นะคะเขาได้สร้างก๊อกน้ำเอาไว้ในหลายๆจุดในของแต่ละเมืองนะคะเพื่อที่จะให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะได้แวะล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างตาหรือว่าดื่มน้ำนะคะซึ่งน้ำที่ไหลมาจากก๊อกน้ำนี้นะคะจะเป็นน้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะแล้วก็สามารถดื่มได้โดยไม่มีปัญหานะคะแล้วก็หลายๆครัวเรือนก็มารองน้ำจากก๊อกน้ำนะคะเพื่อไปใช้ในครัวเรือนด้วยค่ะซึ่งก๊อกน้ำตัวนี้นะคะเป็นก๊อกน้ำที่มีชื่อเสียงของลาการิกาค่ะเพราะว่าได้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1915 นะคะแล้วก็ออกแบบแล้วก็สร้างโดยสถาปนิกที่มีชื่อเสียงทางด้านการก่อสร้างหรือว่าศิลปะแบบโมเดิร์นิสต์นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปในคลิปค่ะแล้วก็การสร้างก๊อกน้ำนะคะไม่จำเป็นว่าทุกๆเมืองนั้นต้องสร้างเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าในแต่ละเมืองนั้นก็จะสร้างหรือว่าออกแบบในตามสไตล์ของตัวเองค่ะเนื่องจากอุปนิสัยของคนที่นี่นะคะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งค่ะเพราะฉะนั้นทางการนะคะเขาก็เลยสร้าง passage แบบนี้เอาไว้ค่ะซึ่ง passage นะคะในภาษาคาตาลันแปลว่าทางเดินค่ะ passage ของเมืองนี้นะคะมีความยาวประมาณ1 กิโลเมตรกับอีก300 เมตรค่ะซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยนะคะตอนเช้าตอนเย็นๆก็จะมีผู้คนพากันมาเดินเล่นมาขี่จักรยานหรือมานั่งพูดคุยกันนะคะแล้วก็จะเห็นว่าทั้งสองข้างทางของ passage นะคะเขาจะปลูกต้นไม้เรียงกันเป็นแถวยาวสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งต้นไม้เหล่านี้มีชื่อว่าต้นพลาตาโนนะคะต้นพลาตาโนเป็นต้นไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สูงมากเลยนะคะถ้าเดินไปรอบๆหมู่บ้านจะเห็นอยู่หลายจุดว่ามีต้นพลาตาโนที่ไม่สามารถโอบรอบได้เลยคนเดียวเลยนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆดูตรงพาสเซจอย่างนี้นะตรงนี้นะคะก็คือว่าต้นพลาตาโนมีใบที่สวยมากเลยค่ะซึ่งเราอาจจะเคยเห็นกันในหนังฝรั่งนะคะเวลาใบไม้ร่วงมันจะมีใบไม้ร่วงลงมาแล้วก็มีรูปร่างที่สวยมากค่ะนี่ค่ะใบของพลาตาโนนะคะสวยงามมากเลยซึ่งตอนนี้นะคะที่ประเทศสเปนกำลังเป็นช่วงของปลายฤดูร้อนแล้วก็เริ่มต้นของปลายฤดูใบไม้ร่วงนะคะเพราะฉะนั้นใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็เริ่มร่วงลงมาบ้างแล้วค่ะแล้วก็ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะตรงพาสเซจแห่งนี้นะคะก็จะเต็มไปด้วยใบของพลาตาโนนี้เลยค่ะและอีกหนึ่งอย่างของลาการิก้านะคะที่ไม่นำเสนอไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือที่ลาการิก้านะคะมีน้ำพุร้อนค่ะซึ่งน้ำพุร้อนนี่เองนะคะทำให้ลาการิก้าเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวในด้านของโฮเทลสปาค่ะซึ่งที่ลาการิก้ามีโฮเทลสปาอยู่2โฮเทลสปาด้วยกันนะคะซึ่งในแต่ละปีก็เป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะและณจุดนี้นะคะไม่ใช่สปาแต่ว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านที่นี่นะคะสามารถมาสัมผัสกับน้ำพุร้อนของที่นี่ได้ซึ่งมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งวิธีที่จะกดให้น้ำออกมานั่นก็คือมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกดให้ดูค่ะเดี๋ยวน้ำจะเริ่มไหลออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวมาจับกันดูนะคะว่าน้ำมันจะร้อนจริงๆหรือเปล่าว้าวร้อนจริงๆเลยค่ะถ้าเราเดินไปในย่านเมืองเก่าของลาการิก้านะคะเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีจุดให้ความรู้หรือเรียกว่า tourist information point นะคะในตามจุดต่างๆนะคะเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านเองเนี่ยได้อ่านได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองนี้นะคะและในบางจุดเขาก็ยังได้นำภาพในอดีตนะคะมาจัดแสดงเพื่อให้เราได้เห็นได้เปรียบเทียบปัจจุบันกับอดีตด้วยค่ะและนอกจากนี้เมื่อเราเดินชมไปรอบๆนะคะเราก็จะเห็นว่ามีบ้านหลังใหญ่ๆสไตล์แปลกตาสำหรับคนไทยอย่างพวกเรานะคะเรียงรายอยู่มากมายหลายหลังเลยค่ะบ้านเหล่านี้นะคะดั้งเดิมแล้วเป็นของพวกเศรษฐีจากในเมืองบาร์เซโลนามาสร้างเอาไว้เพื่อใช้เป็นบ้านตากอากาศหรือบ้านพักร้อนในช่วงประมาณปีค.ศ. 1936เนื่องจากลาการิก้านั้นเป็นเมืองที่มีอากาศดีมากเมืองหนึ่งเลยทีเดียวค่ะและไม่ไกลจากตัวเมืองบาร์เซโลนามากนักนะคะและสามารถมาถึงได้โดยการใช้บริการรถไฟซึ่งสมัยนั้นถือว่าเป็นการคมนาคมที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะและบ้านที่สร้างในช่วงสมัยนั้นส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่สร้างแบบโมเดิร์นิสต์ค่ะซึ่งโมเดิร์นิสต์เป็นศิลปะหรือสถาปัตย์แขนงหนึ่งในยุคนั้นที่ต้องการจะฉีกหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบเดิมๆโดยสร้างและตกแต่งรายละเอียดของตัวบ้านหรืออาคารโดยลอกเลียนแบบรูปทรงของธรรมชาติเช่นดอกไม้ต้นไม้หรือสายน้ำโดยใช้ปูนซีเมนต์เหล็กแก้วหรือกระเบื้องมาปั้นมาแกะมาตีหรือมาดัดให้เป็นรูปทรงต่างๆที่ต้องการและที่ลาการิก้านี้นะคะเคยมีสถาปนิกที่มีชื่อเสียงในการสร้างบ้านแบบโมเดิร์นิสต์นะคะท่านผู้นี้ชื่อว่ามานูเอลจวนรัสไปซึ่งเคยได้เป็นผู้ที่ออกแบบและสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นิสต์ในลาการิก้าหลายหลังเลยทีเดียวนะคะและสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้นเขาได้ใช้ชีวิตและอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะซึ่งสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะหลังจากที่เราไปเดินชมรอบๆหมู่บ้านกันพักใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ก็ได้เวลามาทานอาหารเที่ยงแล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะพามากินอาหารซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของที่นี่เลยนะคะนั่นก็คือตาปัสนั่นเองค่ะซึ่งตาปัสจะเป็นอาหารประเภทที่ว่าจะเอาอาหารจานเล็กๆหลายๆประเภทมารวมกันแล้วก็กินรวมๆกันเลยนะคะซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะตอนนี้ได้มา3อย่างนะคะ1อย่างฝั่งนี้นะคะคือปาตาตัสบราวัสมันก็คือมันฝรั่งกินกับซอสของที่นี่นั่นเองนะคะส่วนจานนี้นะคะนำเสนอเลยค่ะเพราะว่าเป็นจานที่ชอบมากๆเลยนะคะโดยส่วนตัวมันชื่อว่าชิปิโรเนสค่ะส่วนชิปิโรเนสทำมาจากมินิปลาหมึกนะคะทอดชุบแป้งทอดกรอบค่ะแล้วก็กินคู่กับมะนาวนิดนึงนะคะบีบมะนาวลงไปส่วนฝั่งนี้เป็นขนมปัง
ปิ้งนะคะขนมปังปิ้งเป็นขนมปังปิ้งที่ขึ้นชื่อของที่นี่จะกินคู่กับมะเขือเทศใส่เกลือหรือว่าจะใส่กระเทียมแล้วจากนั้นก็ราดน้ำมันมะกอกลงไปค่ะซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วยังไงฝากติดตามช่อง Come with me ตามมาเที่ยวด้วยนะคะยังไงมาติดตามกันว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปชมอะไรหรือว่าไปกินอะไรนะคะวันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ